สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food บายชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำเค้กโลกาแฟค่ะสูตรเค้กเนื้อนุ่มไม่ใส่สารเสริมเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกก็มาทำนมกาแฟกันก่อนใช้นมร้อนผสมกับผงกาแฟเสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันแล้วก็พักเขาไว้ให้เย็นค่ะต่อไปเรามาทำเนื้อเค้กค่ะจะใช้เป็นสูตรเค้กชิฟฟ่อนเริ่มจากการแยกไข่ค่ะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ 2จำนวน3ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันระวังอย่าให้มีไข่แดงติดไปในไข่ขาวนะคะเพราะจะทำให้ตีไข่ขาวไม่ขึ้นแยกไข่เสร็จแล้วมาทำส่วนผสมของไข่แดงกันก่อนเริ่มจากการใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปตามด้วยนมกาแฟที่เราทำไว้ในตอนต้นเราก็ใส่น้ำมันลงไปวันนี้แจ็คไม่ใส่กลิ่นกาแฟใครจะใส่ก็สามารถใส่ในขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะเสร็จแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อคนจนเข้ากันดีต่อไปเราก็จะใส่แป้งวันนี้จะใช้เป็นแป้งพัดโบกค่ะเพื่อนๆสามารถใช้แป้งโบแดงได้ร่อนแป้งเค้กลงไปในส่วนผสมโดยไม่ใส่ผงฟูเสร็จแล้วก็คนด้วยกันด้วยความเร็วด้วยตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งเสร็จแล้วพักส่วนนี้ไว้ก่อนต่อไปเรามาตีไข่ขาวเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่ครีมออฟกระทะลงไปถ้าไม่มีสามารถใช้น้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูได้จากนั้นทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปแจ็คแบ่งใส่3รอบแต่ละรอบก็ให้ห่างกันประมาณ 10-15 วิจนกระทั่งน้ำตาลทรายหมดจากนั้นตีไข่ขาวต่อจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดอ่อนปานกลางปลายงองุ้มประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะเสร็จแล้วก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีก30วิเพื่อตัดอากาศต่อไปนำไข่ขาวที่ตีได้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงโดยแจ็คจะทยอยนำไข่ขาวมาผสม3ครั้งแต่ละครั้งก็ให้เราคนตะร่อมด้วยความเบามือจะใช้ตะกร้อมือหรือไม้พายในการคนตะร่อมก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่านเลยค่ะแต่จะต้องทำด้วยความเบามือหากทำแรงอาจเป็นสาเหตุทำให้เค้กของเราไม่นุ่มค่ะคนตะร่อมส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้วต่อไปเราก็จะนำไปใส่ถาดที่ใช้เป็นขนาด 9x14 นิ้วทาเนยหรือน้ำมันที่ก้นถาดแล้วก็วางกระดาษรองอบลงไปแจ็คจะตัดกระดาษให้สูงกว่าขอบถาดเพื่อเวลาที่เค้กสุกแล้วจะได้ยกขึ้นง่ายๆจากนั้นก็ใส่ส่วนผสมลงไปในถาดทั้งหมดใส่ส่วนผสมลงไปหมดแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วถาดปาดให้เรียบเสมอกันสามารถใช้ที่ปาดเค้กช่วยปาดได้เสร็จแล้วก็เคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศแล้วก็นำเข้าเตาอบได้เลยจากอบที่อุณหภูมิ160องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจากวางไว้ชั้นล่างของเตาอบใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ18นาทีเมื่อครบเวลาก็ลองเปิดเตาเช็คดูใช้นิ้วจิ้มลงไปบนหน้าเค้กถ้าเค้กเด้งกลับมาไม่จมหรือไม่แฉะติดนิ้วก็แสดงว่าสุกแล้วค่ะนำเค้กออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆเพื่อให้เค้กเสร็จตัวเสร็จแล้วก็ยกเค้กออกจากถาดพักไว้บนตะแกรงรอให้เค้กเย็นค่ะระหว่างรอให้เค้กเย็นเราไปทำบัตเตอร์ครีมกาแฟกันใส่น้ำร้อนลงไปในผงกาแฟเล็กน้อยคนให้เข้ากันแล้วก็พักเขาไว้ให้เย็นต่อไปมาตีเนยจากใส่เป็นเนยเค็มเป็นเนยที่ยังมีความเย็นมีความอ่อนนุ่มแต่ไม่อ่อนจนเหลวเปิดสปีดความเร็วสูงตีเนยให้ขึ้นฟูจนมีลักษณะสีอ่อนลงเมื่อเนยขึ้นฟูดีแล้วก็ให้หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมต่อไปก็ใส่นมข้นหวานจะใส่กลิ่นกาแฟหรือไม่ใส่ก็ได้วันนี้แจ็คไม่ใส่ค่ะตามด้วยน้ำกาแฟที่เย็นแล้วจากนั้นเปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมให้เข้ากันตีจนส่วนผสมเข้ากันดีก็เป็นอันเสร็จแล้วบัตเตอร์ครีมกาแฟของเราสูตรบัตเตอร์ครีมไม่ใส่เนยขาวสูตรนี้แนะนำให้ทำในห้องที่มีอุณหภูมิไม่ร้อนจัดหรือในห้องแอร์ต่อไปเราก็จะนำบัตเตอร์ครีมที่ตีได้มาปาดบนหน้าเค้กที่เราพักไว้จนเย็นแล้วให้กลับด้านแล้วก็ดึงกระดาษรองอบออกจะปาดครีมด้านไหนก็ได้แล้วแต่เราเลยค่ะวันนี้แจ็คจะแต่งโดยที่ไม่ต้องการโชว์ผิวของหน้าเค้กดังนั้นแจ็คจะปาดด้านบนเลยค่ะก่อนปาดบัตเตอร์ครีมให้เราตัดเค้กให้มีความเอียงประมาณ45องศาด้านที่เราจะม้วนเข้าหา
จากนั้นก็นำบัตเตอร์ครีมมาปาดบนหน้าเค้กให้ทั่วหนามากหนาน้อยแล้วแต่เราชอบเลยบัตเตอร์ครีมสูตรนี้อร่อยไม่ใส่เนยขาวถ้าเพื่อนๆชอบทานครีมก็ใส่ไปได้เยอะๆเลยค่ะปาดครีมเสร็จแล้วก็จัดการม้วนได้เลยม้วนง่ายๆไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรช่วยก็ได้เนื้อเค้กนุ่มไม่หักง่ายเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยม้วนก็อาจจะมองว่าเป็นเรื่องยากแต่ถ้าเราฝึกทำบ่อยๆก็จะชำนาญไปเองม้วนเสร็จแล้วให้ใช้ไม้บรรทัดช่วยดันโดยดึงกระดาษด้านล่างให้ตึงแล้วก็ดันไม้บรรทัดเข้าหาตัวรัดให้แน่นจากนั้นขมวดปลายทั้งสองด้านแล้วก็พักเค้กไว้ให้เสร็จตัวจะพักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงบัตเตอร์ครีมที่เหลือจะนำไปใส่ถุงบีบโดยใช้หัวบีบ 1M เพื่อนๆจะใช้เบอร์ไหนก็ได้เสร็จแล้วก็จะพักบัตเตอร์ครีมนี้ไว้ก่อนต่อไปมาทำช็อกโกแลตกานาชใส่ช็อกโกแลตลงไปในวิปปิ้งครีมร้อนแล้วก็คนให้เข้ากันคนจนเข้ากันดีจะนำเขาไปพักไว้ในตู้เย็นเพื่อให้กานาชมีความข้นเหนียวเมื่อพักไว้ในตู้เย็นแล้วเขาก็จะมีความข้นเวลาที่เราราดก็จะไม่ไหลเยิ้มจากนั้นนำไปใส่ถุงบีบเตรียมไว้เพื่อจะนำไปตกแต่งบนเค้กโรลของเราหลังจากพักเค้กไว้จนเซ็ตตัวดีแล้วเราก็จะมาตกแต่งกันค่ะคลี่กระดาษออกมาจากนั้นจัดการตัดหัวท้ายแล้วก็นำบัตเตอร์ครีมที่เราใส่ถุงบีบไว้บีบให้ทั่วบนเค้กโรลบางท่านอาจจะใช้สปาตูล่าปาดเลยก็ได้แล้วแต่ความถนัดแต่ถ้าสำหรับมือใหม่การใช้หัวบีบแบบนี้ก็จะทำให้ง่ายขึ้นเสร็จแล้วจะใช้สปาตูล่าปาดอีกทีเพื่อให้ครีมเสมอไม่ต้องปาดจนเรียบก็ได้แล้วก็นำกานาชที่ใส่ถุงบีบไว้มาตกแต่งลวดลายบนหน้าเค้กโรลของเราวาดลวดลายเสร็จแล้วจะจัดการตัดหัวท้ายอีกรอบนึงเพื่อความสวยงามเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะเค้กโรลกาแฟสูตรเค้กโรลไม่ใส่สารเสริมพร้อมสูตรบัตเตอร์ครีมกาแฟไม่ใส่เนยขาวสูตรเค้กง่ายๆสูตรสร้างรายได้สร้างอาชีพจะนำไปแช่เย็นก่อนตัดหรือจะตัดทันทีหลังจากที่ตกแต่งก็ได้ค่ะวันนี้จะนำไปแช่เย็นก่อนเพราะรู้สึกว่าถ้าเป็นเค้กบัตเตอร์ครีมถ้าเรานำไปแช่เย็นแล้วนำมาทานจะอร่อยกว่าสูตรนี้แช่เย็นได้ไม่ต้องกลัวเนื้อเค้กแข็งเลยค่ะใครชอบทานเค้กโรลกาแฟก็ลองทำสูตรนี้ดูนะคะได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ